ส่งงานรถบังคับติดเครื่องเสียงสำหรับรอบวันนี้นะครับ4คันครับผมประเดิมด้วยคันแรกตัวท็อปนะครับลำโพง2ดอก3590ครับ3,590ครับแต่งเต็มมีห้องเครื่องเปิดปิดประตูได้มีชุดคอนโซลวัดรอบล้อแม็กซิ่งเครื่องเสียงบลูทูธครบพร้อมเล่นและต่อด้วยคันที่2นะครับ2คันนี้ลูกค้าคนเดียวกันนะครับสั่งไปเล่น2คันนะครับ 2,290 ลูกค้าเพิ่มชุดแบตเทอร์โบเพิ่มความแรงเพิ่มอีก250นะครับนี่เปิดปิดประตูได้นะครับรุ่นนี้แต่ฝากระโปรงหน้าเปิดไม่ได้นะครับ 2,290 ครับมีเครื่องเสียงระบบบลูทูธครบพร้อมเล่นครับ